วัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นมายคราฟนี่ผมจะสร้างสวนสัตว์เล่นเป็นอมตะจะดีกว่าเพราะมันสร้างง่ายมากขออนุญาตขอสร้างหน่อยนะผมก็ไม่ไปไหนเลยเจ๊เลยวันเด็กนี่ทำเป็นมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวมองเนี่ยอยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกนะว่าซื้อแค่ไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นนี่ครับผมก็สร้างเอาไว้พาร์ทนั้นก็อันนี้ขอเคยทิ้งโยนแล้วโอ้ยหนีคิดว่ามาเหรอไม่ใช่ม้าเหรอนะไม่จริงอ่ะเฮ้ยจริงอ่ะไอ้หมีเหรอเดี๋ยวครับเดือดอุ้ยเลยท้ามันหน่อยนะก็ไม่ได้เล่นมานานเอาไหนออกมาเฮ้ยเอาปืนมาดีกว่ามันคงหน้าโมโหเฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะอ๋อแล้วเปิดกับปืนเนาะส่วนกลุ่มฝนใหญ่ๆนั้นเป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณทะเลครับอยู่ติดกับประเทศเวียดนามกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากดีเพรสชันที่เข้าถล่มฟิลิปปินส์ดูมันจะแรงมากเลยครับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวไม่มีผลแต่ก็จะมีบทบาททางอ้อมก็คือจะสามารถที่จะดูดลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะออกมาใกล้ข้อผมไม่ตายครับให้มันฆ่าไปเอาให้เหนื่อยครับเงียบไปยุ่งม้ามันดื้อก็แม่นมากเลยนะไอ้ลูกนี้มันแรงนะไม่เหมือนไอ้ลูกเล็กๆไอ้ลูกแบบเหมือนลูกซองอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนี่คืออะไรเล็กมากเอาไว้เป็นลูกสิงก็ไม่รู้เฮ้ยมาน่าจะขี่ได้ไม่จำเป็นขี่ได้ไหมแน่นอนฝนใต้เยอะแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือลมหนาวที่จะแผ่มาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปลมหนาวขี่ได้ป่ะอันนี้แผ่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนืออ้าวขี่ได้ปรากฏว่าขี่ได้คืนนั้นมีโอกาสจะเย็นลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสไปดูภาพถ่ายออกไม่ได้วะจากการตรวจสอบภาคเหนือเนี่ยนะครับพบว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่อีสานจุดแรกที่จะได้รับลมหนาวอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคมันมีวันหนึ่งใช่ไหมน่าจะไม่มีนะวิเอานมวัวกันสิ่งที่น่าจับตามองครับหลังจากนั้นครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีแค่นี้อีกมั่วแล้วเราจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแน่นอนครับการแผ่ลงมาในครั้งนี้ส่งผลทำให้เราว่าที่19ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่21เลยนะครับอุณหภูมิทั่วไทยจะเย็นลงประมาณ 3-5 องศาเซลเซียสแต่สิ่งที่ต้องระวังหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกในช่วงแรกของการแผ่ลงมานั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองได้แล้วจะเป็นเล็บปะครับที่ผมขอนมเล็บตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของการเดินทางครับผมพุทธนันท์สิทธิ์มหาสวัสดีครับถ้าไม่จริงถ้าทำไมจริงไม่ได้แล้วมันเอาไปทำอะไรได้
กินไม่ทำอะไรได้วะทำอะไรไม่ได้ก็ช่างแม่ผมก็เล่นมาสักน่าจะเกือบปีอันนี้แปลกโอ้ไม่เลยไปเอาน้ำวัวมาเลยใส่ผ่านไม่คนนะไม่ได้เลยนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยอะไรเนี่ยอยากเจอของดีไอ้สัตว์ไม่ได้ใส่กระสุนขอโทษทีอะไรวะแรงไปเป้าเพื่อนปังคือแรงฆ่าผัวทำไมมันขึ้นไม่ได้วะมันต้องกระโดดอย่างเดียวหนีไปไหนวะบินก่อนอยู่นู่นหนีมาไปก็ได้เลยเอามาจ่อไปเลยไปได้แล้วกินแล้วหนูไปทำไงโยนทิ้งแม่งเลยไม่สนละย้ายที่ลูกแล้วเอาอะไรไม่เล่นดีขออนุญาตเอาของออกมาครับนี่จะทำอะไรให้ดีนะมันจะเจ๋งมากถ้าคุณเห็นโอ้โหแม่งเกือบฟาดละฟาดก็คือหนีนะครับหนีเอาไม่บินไม่ได้วะได้ละเป็นรูให้เช้าก่อนเยอะอะไรเนี่ยเลยเนี่ยเอาเนื้อมาด้วยจุดไฟใส่มาผ่าโดนกัดโทษทีมีพวกด้วยวะคิดว่ามาตัวเดียวนะเจอคุณน้อยแล้วหมูป่าวะคิดว่าใครมึงไม่จัดการไม่ทำไมไม่จัดการเหรอไม่ใช่ก็จะเอาอันนี้ไม่แหลกว่ะสะดุดมือเอาไปแล้วลองปรับให้ตอนก็จะกลายร่างครับคอยดูนะมนุษย์หมาป่าครับไปกับควายเอามันดิมึงครั้งนี้ปะทะกับควายนะไข่หมดขอโทษทีสัตว์เกินไปก็เกินไปเนาะไม่โดนขอเอาไปที่เมนโดนไหมไม่โดนก็เป็นหมอป่าธรรมดาซะไม่อยากเห็นตัวมือเปิดอะไรเนี่ยอะไรตาจับปัดมือหนีที่มึงไม่หนีแล้วเรามานั่งจุดด้วยกันตกใจไหมไม่ตกว่ะไม่ตกเจอนี่ก็ไม่หนีตายดักรอเลย
อ้าวตายเร็ววะหนังเหรอเอาขายไปแล้วส่วนชุดทหารชาติก็ได้เข้าซ่อมแซมบ้านของชาวบ้านจำนวน4 หลังคาเรื แกล้ อน งเสียงอุ้ยแม่งเด็กเนาะโอ้ยมันรู้จากไหนวะสัตว์เอ้ยไม่แบ่งกันเลยไม่แบ่งเลยอุ้ยอีอะซัดกูเลยมองก็ขออภัยที่ไม่ได้เล่นมานานตายไหมขออภัยที่ไม่ได้เล่นมานานครับเพราะไม่มีเวลาว่างต้องหาวิธีเป็นอมตะดูในภาพเห็นว่าเป็นรูปบินเนี่ยตอนที่กำลังจะลงเราก็เริ่มเกมมาวิหนีก็เดินไม่เลยเรียกเพื่อนกูมาล้อโกงเพื่อนเอาใส่ลูกกระสุนแล้ววะปังอันนี้แค่การทำแบบไม่มีลูกกระสุนออกนะก็แค่เอาไอ้2 ฐานนะนี้นะครับอันนี้แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปแค่2 อันนะมันก็จะไม่เกินลูกกระสุนแต่ถ้าเอาลูกกระสุนเข้าไปด้วยเนี่ยยิงเนี่ยมันก็จะตายเลยคือสุกผมไม่ก็แม่นขึ้นนะตรงนี้แต่ลูกกระสุนมันไปไม่ถึงปังตายไม่ตายเบิร์ดยิงตายไม่เอาล่วงเยอะก็ส่งเขียวมึงก็ต้องไปตายไปตายอ่ะถึงไม่โดนไปเอาไม่โดนอีกโอ้รู้ละเอาอะไรให้ชมปึ๊บมึงตายจะตายกูไหมเอาก็จะเรื่องแบบผสมสำหรับนี้ก็ขอลาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ